การพบปะกันระหว่างปูตินและทรัมป์กับการเจรจาเพื่อหยุดสงครามระหว่างยูเครนและรัสเซียจะเป็นอย่างไรสวัสดีพบกันกับ Insight AI Brief ก่อนรับฟังขอคิดละนิดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเอาละครับวันนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อยกับการหารือที่阿拉斯กาที่หลายคนจับตามากเลยนะครับระหว่างทรัมป์กับปูตินค่ะการเจรจาครั้งสำคัญเลยใช่ครับหวังกันว่าอาจจะนำไปสู่การหยุดสงครามยูเครนได้แต่คุยกันตั้ง3ชั่วโมงผลออกมาเป็นไร้ข้อตกลง no deal ชัดๆเลยนะคะแม้จะมีคำว่ามีความคืบหน้าออกมาบ้างก็ตามแต่คำว่าคืบหน้ามันก็ดูลอยๆนะครับใช่ค่ะภาพข้างนอกเหมือนจะดีนะคะมีจับมือมีแถลงข่าวดูชื่นชมกันครับแต่พอไม่มีการตอบคำถามสื่อเลยอันนี้แหละค่ะที่เป็นสัญญาณว่าเบื้องหลังคงยังตกลงกันไม่ได้เยอะใช่เลยการไม่ตอบคำถามนี้บอกอะไรเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องสำคัญที่สุดคือการหยุดยิงในยูเครนอันนี้ดูเหมือนจะนิ่งสนิทเลยค่ะครับผมแต่ถึงไม่มีข้อตกลงเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยการเจอกันครั้งนี้ก็มีเรื่องสัญลักษณ์เยอะแยะเลยนะครับดูซับซ้อนดีถูกต้องเลยค่ะเต็มไปด้วยสัญลักษณ์จริงๆทั้งการเลือก阿拉斯าเป็นสถานที่ครับ阿拉斯กามันมีความหมายยังไงบ้างครับก็เป็นพื้นที่กึ่งกลางแล้วก็เคยเป็นดินแดนรัสเซียมาก่อนด้วยอ๋อครับแล้วก็มีการที่ทรัมป์พาปูตินไปดูเครื่องบิน B-2 Stealth Bomber ด้วยนะคะที่ฐานทัพโอ้โหอันนี้สิน่าสนใจมากมันแปลว่าอะไรครับโชว์ของเหรอหรือว่ายังไงก็มองได้หลายมุมค่ะอาจจะมองว่าเป็นการข่มกันแสดงพลังอำนาจหรืออีกมุมนึงก็อาจจะบอกว่าโปร่งใสนะไม่มีอะไรปิดบังเป็นไปได้ทั้งสองทางเลยค่ะแต่มันก็คือการผสมกันระหว่างการแสดงไมตรีกับการแสดงพลังทางทหารไปพร้อมๆกันแล้วฝั่งปูตินล่ะครับเห็นว่าแวะที่มากาดานก่อนมา阿拉斯กาอันนี้มีนัยยะอะไรไหมครับการแวะที่มากาดานนี้ก็ฉลาดมากค่ะเขาไปรำลึกเส้นทาง ALSIB สมัยสงครามโลกครั้งที่2 ALSIB คือเส้นทางอะไรนะครับเป็นเส้นทางที่สหรัฐเคยใช้ส่งเครื่องบินอาวุธยุทโธปกรณ์ให้โซเวียตสมัยนั้นนะคะตอนร่วมมือกันรบอ๋อเป็นการย้ำเตือนความหลังว่างั้นเถอะใช่ค่ะเหมือนจะบอกว่านี่ไงเราเคยร่วมมือกันได้นะเคยเป็นพันธมิตรกันแต่ขณะเดียวกันมันก็ยิ่งตอกย้ำความตึงเครียดในปัจจุบันเข้าไปอีกเป็นการทูตที่แยบยลมากๆค่ะกลับมาที่ผลการคุยทรัมป์พูดชัดเลย there is no deal until there is a deal แล้วก็ we didn't get there อันนี้มันสะท้อนอะไรบ้างครับแล้วที่บอกว่าตกลงกันได้บางเรื่องที่ไม่เคยตกลงกันได้มาก่อนล่ะ no deal until there is a deal ก็ตรงตัวเลยค่ะคือยังไม่มีข้อผูกมัดอะไรเป็นทางการเลยครับส่วน we didn't get there ก็คือยอมรับไกลๆว่าไปไม่ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้คือเรื่องหยุดยิงนั่นแหละค่ะแล้วไอ้ที่ตกลงกันได้นิดหน่อยนี่แหละครับอันนี้ก็ยังคลุมเครือค่ะอาจจะเป็นแค่คำพูดทางการทูตให้ดูไม่ล้มเหลวซะทีเดียวหรืออาจจะมีขยับเรื่องเล็กๆน้อยๆจริงๆก็ได้แต่คงไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะถ้ามีเรื่องสำคัญทรัมป์ไม่พลาดประกาศอยู่แล้วค่ะครับผมเขาคงอยากเคลมความสำเร็จอยู่แล้วแน่นอนค่ะแล้วทำไมถึงไปไม่ถึงจุดนั้นล่ะครับโดยเฉพาะเรื่องหยุดยิงที่น่าจะเป็นเป้าหมายหลักเลยปัจจัยหลักๆเลยคือความซับซ้อนของสงครามยูเครนเองค่ะซับซ้อนยังไงครับคือมันไม่ใช่แค่เรื่องระหว่างรัสเซียกับสหรัฐหรือทรัมป์กับปูตินคุยกันแล้วจะจบได้มันมีผู้เล่นอื่นอีกเยอะโดยเฉพาะยูเครนเองแล้วก็ชาติยุโรปต่างๆที่หนุนยูเครนอยู่อ๋อใช่พวกเขาไม่ได้มานั่งโต๊ะด้วยค่ะพอผู้มีส่วนได้เสียหลักไม่อยู่เนี่ยเขาตกลงอะไรมันก็เกิดยากแล้วถึงเกิดก็ไม่รู้จะปฏิบัติได้จริงไหมนอกจากนี้จุดยืนของปูตินเรื่องความมั่นคงรัสเซียที่ไม่อยากให้ยูเครนไปเข้ากับนาโต้หรือเป็นภัยคุกคามอันนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่ทางสหรัฐหรือพันธมิตรยอมรับได้ยากแม้ว่าทรัมป์จะอยากได้ดีลสันติภาพแค่ไหนก็ตามเข้าใจเลยครับมันมีหลายปัจจัยจริงๆแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสังเกตคือไม่มีการพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเลยทั้งที่เอารัฐมนตรีคลังมาด้วยใช่ค่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าครั้งนี้เขาเน้นเรื่องการเมืองเรื่องความมั่นคงมากๆโฟกัสไปทางนั้นหมดค่ะหรืออาจจะมองว่าสถานการณ์มันยังไม่นิ่งพอยังไว้ใจกันไม่ได้ขนาดนั้นที่จะไปคุยเรื่องเศรษฐกิจใหญ่ๆได้เรื่องเศรษฐกิจมันต้องมีความเชื่อมั่นมากกว่านี้ก่อนถูกต้องค่ะตอนนี้มันยังไม่ถึงจุดนั้นถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าสงครามก็ยังคงดำเนินต่อไปสินะครับแนวโน้มสูงมากค่ะว่าจะยังเป็นอย่างนั้นต่อไปเพราะยังไม่มีข้อตกลงหยุดยิงอะไรออกมาเลยแล้วในมุมของทรัมป์ล่ะครับการมาครั้งนี้ถือว่า
ได้อะไรกลับไปบ้างไหมหรือว่ามือเปล่า ถ้ามองในแง่ข้อตกลงที่เป็นรูปธรรมก็อาจจะเรียกว่ามือเปล่าค่ะ แต่ในทางการเมืองภายในประเทศเขาก็อาจจะชูประเด็นว่าเนี่ยเขาพยายามแล้วนะเขาเปิดการเจรจาแล้วเขาไปคุยกับปูตินตรงๆเลย อ๋อ เอาไปใช้หาเสียงได้เหมือนกันเถอะ ใช่ค่ะ อาจจะดีกับฐานเสียงเขา แต่ถ้ามองในเวทีโลก การที่ไม่สามารถทำให้เกิดการหยุดยิงได้ ก็ถือว่ายังไม่สำเร็จตามที่เคยพูดไว้ แล้วเหมือนหลังประชุมเขาก็พยายามจะโยนไปทางเซเลนสกี้เหมือนกันนะคะว่ายูเครนต้องไปคุยต่อเอง น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าการทูตที่มันอิงกับตัวบุคคลมากๆแบบนี้ มันจะส่งผลยังไงต่อไปกับการแก้ปัญหาระดับโลกที่มันซับซ้อน แล้วก็มีคนเกี่ยวข้องเยอะๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วกลับมาพบกับการวิเคราะห์มันๆแบบนี้ใหม่ขอบคุณ